สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียที่ลูกค้าแจ้งนะครับเครื่องเปิดติดปกติทุกอย่างแต่ไอน้ำไม่ออกนะครับเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องลองเครื่องดูก่อนครับเดี๋ยวรอไฟพร้อมใช้งานหยุดกระพริบก่อนนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับตัวนี้ได้ยินเสียงวาล์วน้ำทำงานนะครับแต่ไอ้น้ำไม่ออกที่หน้าเตาเลยนะครับอาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งเลยนะครับเดี๋ยวทำการทิ้งเครื่องไว้ก่อนครับ2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวพาเทสเพื่อการตรวจซ่อมครับผมจะพาเทสเพื่อการตรวจซ่อมนะครับอันดับแรกนะครับให้เปิดในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มออกก่อนนะครับหาภาชนะนะครับหรือแก้วอะไรมารองน้ำก่อนนะครับสังเกตในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับตัวนี้ไม่มีน้ำออกมาเลยนะครับเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมผมถึงให้เปิดในส่วนของตัวจุกหม้อต้มออกทุกครั้งเวลาผมซ่อมงานเกี่ยวกับเตารีดครับถ้าเปิดในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มออกนะครับตัวนี้จะสามารถวิเคราะห์อาการเสียได้หลายๆอย่างนะครับ1ถ้าเราเปิดในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มออกแล้วมีน้ำค้างอยู่ในหม้อต้มก็แสดงว่าปั๊มน้ำสามารถปั๊มน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้2เราจะดูปริมาณน้ำที่ถ่ายออกมาจากหม้อต้มถ้าปริมาณน้ำที่ถ่ายออกจากหม้อต้มเกิน1 แก้วอาการที่เกิดขึ้นน้ำจะรั่วและหยดที่หน้าเตา3ถ้าเราเปิดในส่วนของตัวเครื่องเราจะรู้ว่าในส่วนของตัวหม้อต้มร้อนไหมและมีไอออกมาหรือเปล่าถ้ามีไอน้ำออกมาก็แสดงว่าในส่วนของตัวหม้อต้มร้อน4เราจะสังเกตว่าช่วงที่ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานแล้วมีน้ำไหลออกมาจากหม้อต้มหรือเปล่าถ้ามีน้ำไหลออกมาจากหม้อต้มก็แสดงว่าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้อันดับต่อไปผมจะพาเทสเพื่อการตรวจซ่อมครับทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องครับให้นำภาชนะหรือแก้วรองตรงจุกปิดหม้อต้มไว้ด้วยนะครับเผื่อมีน้ำไหลออกมาตอนนี้เริ่มมีไอน้ำออกมาจากหม้อต้มแล้วนะครับก็แสดงว่าตัวนี้หม้อต้มร้อนบอร์ดสามารถจ่ายไฟ220 โวลต์มาเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มได้ปกติสักพักได้ยินเสียงในส่วนของตัวปั๊มน้ำทำงานโดยปกติแล้วปั๊มน้ำจะสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้ม
แต่ตอนนี้ให้สังเกตในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มตัวนี้ไม่มีน้ำไหลออกมาก็แสดงว่าปั๊มน้ำไม่สามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้เดี๋ยวทำการปิดในส่วนของตัวเครื่องก่อนครับถ้าเราเทสในส่วนของตัวเครื่องแล้วได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานแต่ปั๊มน้ำไม่สามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้ก็แสดงว่าปั๊มน้ำเสียแน่นอน100%จากนั้นให้เราเทสเครื่องโดยการเทน้ำเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มโดยตรงประมาณครึ่งแก้วหรือ1แก้วและทำการลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปเทสเครื่องกันเลยครับว่าระบบอื่นๆสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่าให้เตรียมน้ำเปล่านะครับประมาณครึ่งแก้วถึง1แก้วนะครับจากนั้นเทเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับทำการหมุนจุกหม้อต้มไว้นะครับหลังจากนั้นให้ทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวรอไฟด้านหน้าหยุดกระพริบเครื่องพร้อมใช้งานก่อนนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการกดปุ่มจ่ายน้ำครับให้สังเกตที่หน้าเตานะครับถ้าเราใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วถึง1แก้วนะครับหน้าเตาจะไม่เกิดหยดน้ำนะครับแต่ถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับเวลากดสั่งงานนะครับหน้าเตาจะเกิดอาการน้ำหยดนะครับถ้าเราเทสแล้วได้อย่างนี้นะครับก็แสดงว่าปั๊มน้ำเสียตัวเดียวแน่นอน100%ครับซื้อปั๊มน้ำมาเปลี่ยนได้เลยครับแต่ถ้าเราเทสแล้วนะครับเรากดปุ่มจ่ายน้ำตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงวาล์วดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับก็ให้เราไปตรวจสอบในส่วนของตัววาล์วน้ำว่าวาล์วน้ำมีปัญหาหรือเปล่าหรือในส่วนสวิตช์ด้านหน้าเตาตรงนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าได้ยินเสียงดังแต๊กแต๊กแล้วไอน้ำไม่ออกนะครับก็ให้เราตรวจสอบในส่วนของตัววาล์วน้ำตันหรือเปล่าหรือในส่วนของตัวหน้าเตาตันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาแกะในส่วนของตัวเครื่องนะครับเพื่อเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำครับหลังจากทิ้งให้เครื่องเย็นนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงทำการแกะในส่วนของตัวเครื่องครับจากนั้นทำการถอดในส่วนของตัวฐานปั๊มออกก่อนนะครับใช้ในส่วนของตัวไขควงแบนนะครับทำการขันน็อตอีก2ตัวครับ
ทำการขันน็อตด้านบนครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับนำโครงด้านบนออกครับถอดในส่วนของตัวสายเพครับถอดในส่วนของตัวสายท่อน้ำครับทำการถอดน็อตอีก1ตัวครับนำโครงด้านบนออกครับหลังจากที่เราถอดชุดโครงด้านนอกออกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการขันน็อตอีก2ตัวนะครับถอดในส่วนของตัวสายเซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับทำการถอดน็อตอีก2ตัวครับถอดสายท่อยางออกก่อนครับถอดสายไฟที่บริเวณในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกก่อนครับหลังจากที่เราถอดในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกมาด้านนอกเนี่ยนะครับวันนี้ผมจะพาเปลี่ยนเฉพาะตัวปั๊มน้ำนะครับเฉพาะชิ้นส่วนนี้นะครับของตัวปั๊มน้ำส่วนสายยางต่างๆผมจะใช้ตัวเดิมนะครับให้ใช้ในส่วนของตัวปัจแจนะครับจับในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับตรงข้อต่อตรงนี้นะครับจากนั้นซ้ายมือหมุนในส่วนของตัวปั๊มน้ำเข้าหาตัวเองนะครับ
ถอดในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกได้แล้วนะครับส่วนสายท่อยางตัวนี้เราจะใส่ตัวเดิมนะครับจากนั้นเราจะถอดในส่วนของตัวฐานปั๊มนะครับแล้วก็สายท่อน้ำนะครับที่อยู่กับปั๊มตัวเก่ามาใส่ปั๊มตัวใหม่นะครับตัวนี้ปั๊มน้ำตัวใหม่นะครับใส่ฐานตัวเก่านะครับเข้าไปใส่ท่อยางนะครับแล้วนำเข้าไปในวงจรนะครับจากนั้นให้นำในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัวใหม่นะครับหมุนเข้าไปยังข้อต่อท่อยางนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนให้พอตึงมือนะครับให้ในส่วนของตัวยางสีดำนะครับตั้งฉากเหมือนกับท่อยางนี้นะครับจากนั้นนำในส่วนของตัวปั๊มน้ำเข้าที่ให้เรียบร้อยครับซ้ายมือกดตรงฐานปั๊มนะครับทั้งสองข้างจากนั้นใส่สายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนตัวปั๊มน้ำครับ
ทำการยึดน็อตอีก2 ตัวครับทำการจัดสายไฟอีกรอบหนึ่งครับยึดน็อตที่บอร์ดอีก2 ตัวครับจัดสายไฟอีกรอบหนึ่งครับใส่สายเซ็นเซอร์ครับเมื่อเราเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการประกอบในส่วนของตัวโครงเครื่องครับทำการประกอบในส่วนของตัวโครงเครื่องครับตัวสายไฟนะครับสอดขึ้นด้านบนนะครับส่วนตัวสายท่อน้ำนะครับก็สอดขึ้นด้านบนนะครับตรงนี้จากนั้นใส่ในส่วนของตัวท่อยางครับใส่ในส่วนของตัวโครงด้านข้างนะครับยึดน็อตอีก1 ตัวครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวโครงบนครับใส่สายแพรก่อนนะครับจากนั้นทำการยึดน็อตอีก4 ตัวครับ
ทำการยึดน็อตอีก2ตัวครับทำการยึดน็อตใต้ฐานเครื่องครับเดี๋ยวทำการเทสระบบปั๊มอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เราประกอบในส่วนของตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสระบบปั๊มอีกรอบหนึ่งครับทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องครับเราจะมาดูว่าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้หรือเปล่านะครับถ้าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้จะต้องมีน้ำออกตรงจุดที่ผมวงไว้นะครับตัวนี้เริ่มมีน้ำออกมาแล้วนะครับก็แสดงว่าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำจากแทงน้ำมาที่หม้อต้มได้นะครับทำการปิดในส่วนของตัวเครื่องก่อนนะครับตัวนี้ปั๊มน้ำทำงานปกติแล้วนะครับเดี๋ยวทำการลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เราเทสระบบปั๊มผ่านเนี่ยนะครับเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวรอไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานอยู่กับพริบก่อนนะครับตอนนี้ปั๊มน้ำเริ่มทำงานแล้วนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวทำการกดปุ่มจ่ายน้ำครับ
รุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการไอน้ำไม่ออกได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานตลอดนะครับตัวนี้มีอะไรเสีย1ชิ้นก็คือในส่วนของตัวปั๊มน้ำเสียนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม